ดูกรณีที่เครื่องบินเล็กค่ะตกกันบ้างอันนี้เป็นของสายการบิน Rabbit Airways นะคะไปตกที่เขตหนองจอกก็ทำให้นักบินเสียชีวิตไป1 รายแล้วก็มีผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องบาดเจ็บไปอีก3 รายด้วยกันยังไม่นับรวมชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องบินด้วยเช่นเดียวกันนะคะปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะเก็บกู้ซากเครื่องบินใช้เวลาอยู่6 ชั่วโมง 30 นาทีจนกว่าที่จะเนี่ยแหละค่ะกู้ได้สำเร็จแล้วใช่ครับก็คือว่าใช้เวลาเองค่อนข้างนานนะครับตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมเครื่องบินจึงตกนะครับคือเบื้องต้นเขาก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานกันด้วยนะครับน่ามาจากเครื่องยนต์มันขัดข้องนะครับโดยทางด้านพลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตตาผู้บังคับการตำรวจนครบาล3นะครับพร้อมด้วยตำรวจสน.ลำผักชีก็เข้าไปตรวจสอบนะครับเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกอยู่ในคลองลำเกาะเลาซึ่งก็อยู่หลังวัดลำพระองค์นะครับในเขตหนองจอกส่งผลนะครับให้นักบินที่1เสียชีวิตคาที่ก็คือคุณศิราวุฒิเตียงประเสริฐส่วนผู้โดยสารที่มากับเครื่องบินอีก3 คนก็ได้รับบาดเจ็บหน่วยกู้ภัยนะครับก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์นะครับส่วนชาวบ้านนะครับในชุมชนนะครับอีก2 คนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันจากเศษเครื่องบินที่ตกลงมานะครับก็คือคุณประพินเปรมปีอายุ 48 ปี และคุณอรุณแก้วสนอายุ 78 ปีนะครับหลังเกิดเหตุนะครับเบื้องต้นนะครับคือตอนนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็เร่งทำการฉีดโฟมหลังพบว่ามีน้ำมันนะครับก็รั่วไหลออกมาจากเครื่องบินนะครับก็ไหลลงไปในลำคลองพร้อมกับที่จะกันนะครับไม่มีผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยออกนอกพื้นที่แล้วก็ประสานนะครับไปถึงบริษัทของเครื่องบินให้มากู้ซากเครื่องบินส่วนตัวชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุคือเห็นเครื่องบินลำนี้นะครับบินมาเนี่ยค่อนข้างต่ำเกือบที่จะถึงหลังคาของชาวบ้านแล้วนะครับบินวนไปวนมาเนี่ย2-3 รอบก่อนที่จะไปเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่หลังจากนั้นนะครับหัวของเครื่องบินก็เชิดขึ้นฟ้าแล้วก็มีเสียงระเบิดตามมานะครับก่อนที่หัวของเครื่องบินจะดิ่งฝ่าต้นไม้เป็นแนวยาวแล้วก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังเป็นระยะเลยจากนั้นนะครับเครื่องบินก็พุ่งลงไปชนสะพานแล้วก็ตกลงไปในคลองครับรู้สึกกลัวเลยค่ะกลัวอย่างเดียวคือว่าเราได้ยินแต่ว่าเครื่องมันตกมันต้องระเบิดเราก็ต้องคือออกให้ไกลที่สุดนะคะแล้วทีนี้พอพวกผู้ชายเข้ามาเขาถามบอกแล้วคนในเครื่องบอกว่าไม่รู้ไปดูก็เลยบอกอย่างนี้แล้วพวกผู้ชายเขาก็วิ่งมาค่ะมันได้ยินเสียงมาแล้วมันก็บึ้มผมมองมาอีกทีนึงคือน้ำพอน้ำสงบพอน้ำสงบแล้วก็เห็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปกองอยู่ตรงโน้นกับลุงคนนึงแก่ๆนอนหงายท้องอยู่ตรงนี้ก็เลยรีบมาเอาคนเนี้ยออกไปนู่นก่อนไป3 แยกนู่นเอาหนีจากเครื่องบินอ่ะเพราะกลิ่นน้ำมันมันเต็มไปหมดเลยอันนี้คือชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะส่วนอีกคนนึงเป็นผู้บาดเจ็บเลยค่ะเขาเล่าให้ฟังถึงวินาทีชีวิตเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังล้างจานอยู่หลังบ้านติดกันกับคลองที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะเห็นเครื่องบินลงมาระยะต่ำอยู่ใกล้มากๆในใจคิดไม่รอดแน่คาดว่ากัปตันก็คงตัดสินใจเอาเครื่องไปลงในคลองนะคะเธอถึงรอดชีวิตมาได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าลมหรือความแรงที่มันกระแทกพี่นะพี่ก็ล้มพี่ก็ไม่รู้ทำไงคือเอาตัวรอดอย่างเดียวพี่หมอบให้ต่ำที่สุดเพราะว่ายังไงถ้าสมมติว่ามันยังไม่ลงทันทีพี่ก็ยังมีชีวิตรอดใช่ไหมแต่ว่าพอพี่หมอบพอสักพักหนึ่งทั้งน้ำทั้งผักตบชวาทั้งกลิ่นน้ำมันทั้งน้ำเน่ามันก็โถมเข้ามาในตัวพี่เต็มเลยแต่วันนี้พี่ก็มีสติเอากูยังหายใจอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอหันไปมองเอาเครื่องบินตกอยู่ตรงนั้นเครื่องบินมันไม่เลยมาถ้ามันเลยมาก็คือถ้ามันไม่ตกดับหัวลงตรงสะพานแล้วนะก็คือทั้งตัวพี่แล้วก็คงจะหมดแหละแถบนี้ครับก็ถือว่ายังโชคดีนะครับที่เครื่องบินนะครับไม่ตกลงมาที่บ้านของประชาชนนะครับตกลงไปในลำคลองแทนนะครับค่ะแต่ก็ถือว่าต้องมีสติพอสมควรเหมือนกันนะคะพยายามที่จะหมอบแต่ว่าสุดท้ายก็ถือว่าโชคดีนะคะได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะส่วนผู้บังคับการตำรวจนครบาล3นะคะบอกว่าเครื่องบินลำนี้เป็นของสายการบิน Rabbit Airways ขึ้นบินจากสุวรรณภูมิค่ะจะไปที่นครราชสีมาในช่วงเช้าแล้วกำหนดบินกลับไปที่สุวรรณภูมิก็คือในช่วงบ่ายจนกระทั่งไปพบว่าเจออุบัติเหตุนะคะก็มีตัวแทนจากบริษัทเนี่ยแหละค่ะมาพบกับทางตำรวจให้ข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกว่าการบินครั้งนี้เป็นการซ้อมบินส่วนสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุนะคะรับรายงานเบื้องต้นมาบอกว่า
เป็นเพราะเครื่องยนต์ขัดข้อง1เครื่องยนต์แต่ยังคงต้องรอการพิสูจน์จากกล่องดำนะคะจากผู้เชี่ยวชาญก่อนขณะเดียวกันตำรวจอยู่ระหว่างการขอข้อมูลจากศูนย์การบินแล้วต้องไปดูด้วยนะคะว่าที่บินเนี่ยมีใบอนุญาตการบินหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณจิรวัตรคุ้มเกตบอกว่าได้รับการประสานงานมาให้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพราะว่าสัญญาณของเครื่องบินมันหายไปจากหน้าจอเรดาร์แล้วพอไปตรวจสอบนะคะว่าครั้งสุดท้ายที่สัญญาณของเครื่องบินไปปรากฏนั้นมีระยะห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 8.3 กิโลเมตรก็เลยไปตรวจสอบหาพิกัดบวกกับว่าชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็แจ้งมาด้วยนะคะก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เห็นเป็นเครื่องบินตกอยู่ในคลองนี่แหละค่ะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองนะครับก็ต้องเร่งนะครับกู้ซากเครื่องบินกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำงานกันต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับคือตอนแรกเนี่ยใช้เวลากว่า5ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะนำเครื่องบินขึ้นมาจากน้ำได้จนกระทั่งเวลาประมาณสักเกือบ4 ทุ่มเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยนำรถเครนขนาดใหญ่นะครับโดยนำสายสลิงเนี่ยลอดผ่านหน้าต่างด้านหลังห้องนักบินส่วนอีกเส้นนะครับก็ลอดผ่านหน้าต่างที่อยู่ข้างหลังนะครับก่อนที่จะค่อยๆนะครับเคลื่อนเครนแล้วก็ยกตัวขึ้นบินนะครับที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยครึ่งลำนะครับก็สามารถที่จะนำขึ้นมาอยู่เหนือผิวน้ำได้แล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องชะลอการยกเครื่องไว้ด้วยนะครับเนื่องจากแรงดึงจากสายสลิงทำให้หน้าต่างที่อยู่ด้านหลังเองก็ยุบตัวเข้าไปก็คือต้องไปแก้กันใหม่นะครับด้วยการนำสลิงเนี่ยมาลอดผ่านลำเครื่องด้านหน้าอีกครั้งก่อนที่จะค่อยๆนะครับยกขึ้นมาใช้เวลาเนี่ยประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับจึงสามารถยกเครื่องบินขึ้นมาวางไว้บนลานด้านหลังวัดนะครับที่เขาก็ตัดเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมเวลาในการกู้ซากเครื่องบินเมื่อวานนี้ครับใช้เวลารวมกันเนี่ยกว่า6ชั่วโมง30นาทีถือว่าใช้เวลาเองค่อนข้างนานนะครับส่วนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิชมหาถาวรก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องทำการสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงพยานแวดล้อมต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็ประสานนะครับทางคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศยานในราชอาณาจักรเข้ามาตรวจสอบซากเครื่องบินวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้งโดยเบื้องต้นนะครับจากการสอบถามผู้ช่วยนักบินก็ทำให้ทราบนะครับว่าตอนที่เครื่องบินนั้นบินอยู่นะครับก็เกิดมีที่เครื่องบินมันกำลังบินอยู่นะครับก็เกิดไม่มีกำลังขึ้นมาเครื่องก็ไม่มีกำลังขึ้นมานะครับก็ต้องหาที่ลงฉุกเฉินแต่เนื่องจากพื้นที่เองการลงจอดก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยต้องเย็บไป6เข็มแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วทั้ง5คนครับ